ทุกท่านเคยรู้สึกไหมครับทำไมบางคนเวลาพูดอะไรแล้วมีอิทธิพลกับคุณมากเลยคุณรู้สึกเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาพูดคุณคล้อยตามสิ่งที่เขาพูดและเมื่อกี้ผมก็ใช้เทคนิคบางอย่างในสิ่งที่เรียกว่า storytelling ครับหากพูดถึงหนึ่งในทักษะที่จะยกระดับความสามารถทั้งความเป็นผู้นำหรือทักษะในการสื่อสารการสร้างอิทธิพลกับคน storytelling จะเป็นคำตอบนั้นครับเพราะตัวตนของคุณคือสิ่งที่สามารถยกระดับโลกใบนี้ได้ความสามารถในการสื่อสารของคุณเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบนี่คือพลังของ storytelling และนี่คือเหตุผลที่เราสร้างคอร์ส empowerment storytelling มาครับทุกท่านจะเข้าใจหลักจิตวิทยาของ storytelling ที่โน้มน้าวใจคนท่านจะได้ฝึกการเล่าเรื่องให้มีพลังดึงดูดและสร้างแรงบันดาลใจรวมไปถึงการสร้าง personal branding ครับด้วย story หรือเรื่องราวของท่านเองถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงการสื่อสารของตัวเองและใช้พลังของเรื่องเล่าสร้างโอกาสให้ชีวิตของท่านสมัครคอร์ส empowerment storytelling ได้แล้ววันนี้ครับพิเศษครับสำหรับช่วงนี้บัตร Super Early Bird เพียง 1,390 บาทเท่านั้นดูรายละเอียดได้ที่ description นะครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้ใช้การสื่อสารของท่านสร้างโลกใบนี้ครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระผมเชื่อว่าทุกท่านได้เห็นหัวข้อของพอดแคสต์เอพิโซดนี้แล้วนะครับและนี่จะเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างหนักใจที่จะทำเพราะนี่คือหนังสือที่ว่าด้วยคำสารภาพจากผู้ประสบความสำเร็จครับก่อนอื่นเลยผมขอบอกเลยว่าเนื้อหานี้อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณผู้ฟังหลายท่านที่มีความฝันอยากจะเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของธุรกิจมีรถมีบ้านหลังใหญ่แล้วก็มีองค์กรที่ยิ่งใหญ่เราเห็นภาพความสำเร็จของผู้ประกอบการมาเยอะแล้วถูกต้องไหมครับซึ่งจริงๆแล้วมันยังมีอีกด้านหนึ่งซึ่งเราเรียกกันว่าความจริงหรือด้านมืดที่พวกเขายังไม่เคยบอกเราหนังสือเล่มนี้ได้เอาเรื่องราวเหล่านั้นแหละครับมาแผ่ขยายและมันเป็นความจริงที่ผู้ประกอบการทุกท่านหรือนักธุรกิจหลายคนหรือแม้แต่คนที่ต้องการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานจะต้องเจอแพทเทิร์นแบบนี้ครับทุกคนผมเองก็ไม่รอดครับเอาจริงๆดังนั้นครับก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเข้าเซสชั่นบทเรียนนี้กันมีคุณผู้ฟังท่านใดอยากจะประสบความสำเร็จด้วยการมีธุรกิจเป็นของตัวเองหรือเป็นผู้ประกอบการบ้างครับขอให้ท่านช่วยส่งอภิจิตรมาให้ผมทีเดี๋ยวผมจะรับเอาไว้ครับแน่นอนครับมีเยอะมากในทุกวันนี้มีหลายท่านอยากจะมีอิสรภาพออกจากงานประจำเป็นเจ้าของกิจการมีรถมีบ้านหลังใหญ่ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับและมันเป็นไปได้ด้วยทีนี้ผมขอให้คุณลองเอาความต้องการที่จะเป็นผู้ประกอบการนั้นลองไล่เรียงทีละข้อนะครับอย่างแรกคุณอยากจะทำธุรกิจอะไรอย่างที่สองเพราะอะไรคุณถึงอยากเป็นผู้ประกอบการและคำถามที่สามธุรกิจของคุณส่งมอบคุณค่าอะไรให้สังคมผมขอให้เอาคำตอบทั้ง3คำถามนี้นะครับพิมพ์ลงคอมเมนต์หน่อยครับเพื่อที่ว่าคุณจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆในคอมมูนิตี้นี้และเราจะได้รู้กันครับว่ายังมีอีกหลายท่านที่มีความฝันคล้ายๆกันเลยและจะเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่งหากเราเห็นความจริงอีกแง่หนึ่งที่ไม่ว่าอย่างไรเราก็ต้องเจอผมขออนุญาตทุกท่านลงคอมเมนต์ได้เลยครับและก็ระหว่างนี้ครับผมจะอธิบายแบบนี้ครับปัจจุบันตัวผมเองก็ถือว่าเป็นผู้ประกอบการคนหนึ่งแล้วก็มีหลายท่านเป็นผู้ประกอบการเรามีโอกาสได้พูดคุยกันเราจะเจอแพทเทิร์นบางอย่างซึ่งมันเป็นแพทเทิร์นเดียวกันเลยครับมันเป็นแพทเทิร์นที่บ้างก็ว่าโชคดีบ้างก็ว่าโชคร้ายบ้างก็ว่าหายนะทั้งหมดนั้นท่านจะได้รู้จากหนังสือเล่มนี้ครับนี่คือบทเรียนจากหนังสือเศรษฐีสารภาพหรือคำสารภาพจากผู้ประสบความสำเร็จหนังสือเล่มนี้ไม่มีขายแล้วนะครับซึ่งผมได้เรียบเรียงมาให้คุณผู้ฟังเอาล่ะครับผมจะเริ่มบทเรียนตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับขออนุญาตให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าลึกๆเลยครับแล้วก็หายใจออกยาวๆนี่คือความจริงด้านมืดที่คนสำเร็จยังไม่เคยบอกเราครับหากความสำเร็จของคุณคือการเป็นเจ้าของธุรกิจหรือก่อตั้งองค์กรหรือแม้แต่ได้ไต่เต้าขึ้นเป็นผู้บริหารระดับสูงนี่คือสิ่งที่พวกเราจะต้องฟังถึงแม้เราจะไม่ค่อยอยากฟังแต่ต่อให้เราไม่ฟังเราก็จะได้เจอเรื่องราวเหล่านี้อยู่ดีนี่คือสัจธรรมของการที่คุณจะประสบความสำเร็จหากความฝันของคุณคือการสร้างธุรกิจผมขอร้องให้คุณผู้ฟังลองคิดภาพวันที่ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จนะครับองค์กรใหญ่โตมีพนักงานหลักร้อยหลักพันขยายไปต่างประเทศ
scale up เข้าตลาดหลักทรัพย์มันดูเป็นภาพที่สวยงามและก็ยิ่งใหญ่มากเลยถูกต้องครับนั่นคือสิ่งที่สวยงามคุณมีอิสรภาพทางด้านเวลาและการเงินอย่างที่คุณเคยคิดเอาไว้มันอาจจะเป็นเรื่องที่จริงครับแต่ไม่จริงทั้งหมดความจริงอีกด้านหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับพ่อลูกแยกทางกันการหย่าร้างภรรยาน้อยตามมาทะเลาะถึงบ้านความอิจฉาริษยาทั้งในบ้านและที่ทำงานความรุนแรงในครอบครัวลูกไม่ไปโรงเรียนลูกเกเรการถูกโกงจนเกือบล้มละลายเจ้าตัวล้มป่วยนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้บ่อยมากที่สุดกับอาชีพผู้ประกอบการครับนี่คือสิ่งที่ถูกเขียนไว้ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับหรือแม้แต่ผู้บริหารระดับสูงก็ไม่พ้นความจริงนี้เช่นกันผมเองก็คือหนึ่งในคนที่เจอกรณีศึกษานี้อาจจะไม่ได้เจอทั้งหมดนะครับและผมก็โชคดีมากที่ยังไม่ได้มีองค์ประกอบบางอย่างที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาในชีวิตซึ่งทุกท่านจะเข้าใจและสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นี่ไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับมันคือสิ่งที่ผู้ประสบความสำเร็จทุกคนต้องเจอโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ต้องการความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่และเขาต้องสเกลไปอยู่ในช่วงที่เติบโตระหว่างทางมันจะมีปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นผมเลยอยากให้คุณผู้ฟังตีกรอบแบบนี้ครับงานและความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานคือเรื่องเดียวกันครับงานและความสัมพันธ์คือเรื่องเดียวกันทีนี้ยังจำได้ไหมครับเหตุผลที่เราอยากจะเป็นผู้ประกอบการมีคุณผู้ฟังท่านใดอยากจะออกจากงานประจำบ้างครับคอมเมนต์ได้นะครับและบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมคุณถึงอยากออกหรือบางท่านที่อยากเป็นผู้ประกอบการคอมเมนต์ต่อได้เลยครับทำไมคุณถึงอยากก่อตั้งธุรกิจถ้าให้ผมทายนะครับส่วนใหญ่แล้วกันอยากมีเงินมากๆอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆและอยากมีกิจการส่วนตัวเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนายของเวลาไม่ต้องถูกบังคับบัญชาจากใครถูกต้องไหมครับและแน่นอนว่าก็มีหลายคนตัดสินใจลงมือทำจริงๆสักพักพวกเขาก็วิ่ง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 ต่อไปเรื่อยๆยอดเงินเพิ่มขึ้นได้บ้านได้รถได้ก่อตั้งธุรกิจใหญ่โตมีหน้ามีตาครอบครัวและตัวเองก็ได้เป็นผู้ประกอบการมีความสุขจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งเรื่องราวนี้ไม่ว่าใครฟังก็รู้สึกว่ามันมีแรงบันดาลใจบ้างก็รู้สึกถึงความอิจฉาแต่ระหว่างทางทั้งหมดนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ถูกเขียนลงไปนะครับจากอัตชีวประวัติความสำเร็จเพราะบนหนทางสู่ความสำเร็จจะมีหลุมพรางซ่อนอยู่เสมอเอาล่ะครับนี่คือเฟรมเวิร์กที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังทำความเข้าใจนะครับไม่ว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณอยากมีธุรกิจและอยากเป็นผู้ประกอบการผมอยากให้คุณเข้าใจเคอร์ฟตัวนี้มากที่สุดครับผมขอให้ทุกท่านดูภาพนี้ครับภาพนี้คือเคอร์ฟวัฏจักรของความสำเร็จหรือแม้แต่ธุรกิจกิจการของคุณในช่วงแรกเริ่มแน่นอนว่าคุณอาจจะเริ่มจากศูนย์คุณเป็นเซลฟ์เมดคุณก็จะต้องสร้างมาจากข้างล่างเลยพอระยะเวลาเพิ่มขึ้นคุณทำงานหนักมากขึ้นธุรกิจของคุณก็เริ่มเติบโตความสำเร็จของคุณเริ่มขยายใหญ่ขึ้นมันก็เริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นจนมาถึงจุดหนึ่งความสำเร็จของคุณอยู่ในจุดที่เริ่มอิ่มตัวแล้วและมันก็เริ่มไปต่อไม่ได้มันก็จะเป็นกราฟแบบ S curve ตัวนี้เลยครับนี่คือวัฏจักรของธุรกิจบางท่านอาจสามารถดำรงรักษาความสำเร็จไว้ได้ก็คือตัวหางของตัว S ไม่ได้ตกเยอะขนาดนั้นแต่มันจะถึงจุดอิ่มตัวเสมอนี่คือวัฏจักรหรือ life cycle ของธุรกิจผลิตภัณฑ์หรือแม้ความสำเร็จของชีวิตมันจะเป็นแบบนี้ครับและทีนี้ผมขอให้ทุกท่านจำภาพนี้ไว้นะครับจำเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มที่เฟสที่1ตำนานแห่งความสุขจอมปลอมสมมุติคุณผู้ฟังลองคิดภาพนะครับคุณมีความฝันอยากจะเป็นผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใดๆก็ตามที่อยู่บนขั้นบันไดของการเจริญเติบโตธุรกิจจะพบปัญหาแบบเดียวกันยิ่งเร่งสปีดมากเท่าไหร่ปัญหาจะยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นโดยเฉพาะปัญหาในครอบครัวและเพื่อที่จะให้ทุกท่านเข้าใจสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ผมจะนำเรื่องราวจากหนังสือเศรษฐีสารภาพมาเล่าให้ทุกท่านฟังกาลครั้งหนึ่งครับอันนี้คือชื่อบุคคลสมมุติชายคนหนึ่งชื่อว่าทาคุเขาเป็นชายหนุ่มผู้ทำงานประจำในบริษัทแต่วันหนึ่ง
อาจจะมีปัญหากับหัวหน้ามีปัญหากับผู้ร่วมงานตนเลยถูกสั่งย้ายไปอยู่บริษัทลูกเพราะเรื่องการเมืองภายในครับซึ่งสุดท้ายทาคุก็เลยจำใจลาออกเพราะรู้ตัวเลยว่าการที่ตัวเขาทำงานมานานแต่กลับถูกสั่งย้ายไปบริษัทลูกแสดงว่าบริษัทเริ่มเห็นความสำคัญของตัวเขาน้อยลงทาคุครับจึงตัดสินใจออกมาแล้วบอกครอบครัวเลยว่าผมจะก่อตั้งกิจการของตัวเองในช่วงแรกครับทาคุด้วยความที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นครอบครัวก็ต่อว่าเลยครับงานประจำที่ทำอยู่มันก็มั่นคงอยู่แล้วแกบ้าหรือเปล่าตัดสินใจออกมาทำธุรกิจจะไปหาลูกค้าจากไหนคุณพ่อดูถูกครับภรรยาก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นในตอนนั้นภรรยามีลูกด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าลูกค้าก็ยังหาไม่ได้เลยทาคุจึงต้องทำทุกวิถีทางในการกอบกู้สถานการณ์เพราะตนตัดสินใจที่จะลาออกแล้วพอมาเริ่มต้นกิจการครับก็หาลูกค้าบ้างไม่ได้บ้างเขาจึงเริ่มทำธุรกิจหนึ่งที่ชื่อว่าทำโฮมเพจให้กับบริษัทอื่นๆก็คือรับจ้างทำเว็บไซต์นั่นเองออกเชิงฟรีแลนซ์ครับเขาตัดสินใจเช่าห้องพื้นที่ขนาดเล็กและให้ภรรยามาช่วยทำเอกสารก่อนก็คือทั้งกิจการมีแค่ตัวเขากับภรรยาทาคุตอนแรกครับก็หนักใจไม่รู้จะไปหาลูกค้าที่ไหนจนกระทั่งทาคุครับได้เจอผู้มีประสบการณ์คนหนึ่งชื่อว่าคามิสกิคนนี้ครับเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการประกอบกิจการมาก่อนแล้วก็รู้สึกว่าทาคุเป็นคนขยันมากเลยและคามิสกิเห็นบางอย่างในตัวทาคุที่มันสะท้อนถึงตัวเขาเองทาคุเลยตัดสินใจขอคำแนะนำจากคามิสกิครับว่าหากเราจะก่อตั้งธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ยกิจการผมก่อตั้งมาสักพักแล้วหาลูกค้าไม่ได้เลยเงินที่เก็บไว้ก็อาจจะอยู่ได้ไม่ถึง3 เดือนภรรยาผมก็ต้องเลี้ยงลูกผมก็ต้องดูแลครอบครัวแนะนำผมหน่อยครับคามิสกิครับก็เลยแนะนำกับทาคุไปว่าลองคิดภาพตามผมแบบนี้นะครับกุญแจสำคัญของการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็คือโลเคชันและโลเคชันในอีกบริบทหนึ่งหากคุณต้องการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จกุญแจความสำคัญนั้นก็คือ timing ก็คือระยะเวลาการเข้าตลาดซึ่งผมขอ disclaimer ก่อนแล้วกันนะครับเราจะไม่ได้ลงลึกไปถึงกลยุทธ์การบริหารธุรกิจให้ประสบความสำเร็จแต่ครับถ้าคุณผู้ฟังอยากจะลงลึกถึงกระบวนการแก้ปัญหาหรือวางระบบธุรกิจผมแนะนำเป็น Premium Content Shortcut Executive Go to Great ละกันครับเราทำไว้ใน Premium Content เป็นที่เรียบร้อยแล้วมาต่อตรงนี้ครับคามิสกิก็เลยแนะนำข้อที่2จริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจที่ไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้เจ๊งในช่วงแรกกันแต่เจ๊งในช่วงเฟสที่2เดี๋ยวผมจะบอกว่าเฟสที่2คืออะไรเขาเลยแนะนำมาแบบนี้ครับการทำธุรกิจโดยคำนึงถึงยอดขายเพียงอย่างเดียวจะพานายไปได้แค่ช่วงแรกแต่ช่วงหลังจากการทำธุรกิจโดยที่คำนึงแต่เรื่องยอดขายเพียงอย่างเดียวเลยจะทำให้ธุรกิจของนายพังผมขอให้ทุกท่านกลับมาดู S-curve อีกรอบหนึ่งครับวัฏจักร Life Cycle ของธุรกิจจะมีอยู่3เฟสแรกก็คือช่วงตั้งตัวเฟสที่2ก็คือช่วงเติบโตส่วนเฟสที่3ก็คือช่วงที่ธุรกิจเริ่มอิ่มตัวแล้วทุกท่านเชื่อไหมครับธุรกิจส่วนใหญ่ที่เจ๊งและไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้เจ๊งในช่วงตั้งตัวครับเจ๊งในช่วงเติบโตหากทุกท่านเคยฟังถึงกรณีศึกษาด้านธุรกิจจะได้ยินคำนี้ครับขายดีจนเจ๊งเหตุผลนะครับหากคุณเป็นคนขายเก่งมากๆคุณอาจจะพาธุรกิจเติบโตได้แต่ถ้าธุรกิจของคุณเริ่มเติบโตเริ่มมีลูกค้าเยอะเริ่มมีพนักงานแล้วถ้าคุณยังเอาแต่ขายเพิ่มยอดขายเพียงอย่างเดียวแล้วไม่เอาเวลามาวางระบบเลยการขายเยอะนั้นจะทำให้คุณเจอปัญหาในด้านกระแสเงินสดระบบไม่ดีเกิดการโกงเกิดขึ้นเกิดเครดิตเทอมที่ไลฟ์ไซเคิลของกระแสเงินสดคุณมีลูกค้าซื้อของคุณก็จริงแต่เขาไม่ได้ให้เงินสดมาเขาให้เป็นเครดิตเทอมคุณต้องรออีก30วันกว่าคุณจะได้เงินมาบางทีก็60บางทีก็120แต่ต้นทุนคุณลงทุนไปก่อนหน้านั้นแล้วนั่นหมายความว่าระยะห่างในช่วงที่คุณลงทุนกับอีกช่วงหนึ่งกว่าที่คุณจะได้เงินสดเข้ามามันนานและถ้าระหว่างนั้นคุณไม่มีเงินสดมาหมุนค่าน้ำค่าไฟคุณก็ต้องจ่ายค่าพนักงานคุณก็ต้องจ่ายเงินเดือนคุณเองคุณก็ต้องจ่ายคุณอาจจะเจ๊งได้เลยถ้าคุณขายเก่งอย่างเดียวผมอธิบายสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะครับกับคำแนะนำที่
จงใส่ใจเรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นให้ดีนี่คือคำแนะนำจากคุณคามิสกิการใส่ใจเรื่องบังเอิญครับบางปัญหาคือสิ่งที่คนบ่นมานานแล้วแต่นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จคือคนที่สังเกตปัญหาเหล่านี้เขาสังเกตเรื่องที่มันดูเหมือนจะบังเอิญเกิดขึ้นและเอามาพลิกแพลงเป็นการทำธุรกิจของพวกเขานี่คือคำแนะนำจากคามิสกิครับหลังจากนั้นทาคุก็ฟังคำแนะนำแล้วก็ได้ไปเจอต่างชาติคนหนึ่งเป็นคนยุโรปจึงคิดได้ว่าในตอนแรกที่เขาทำโฮมเพจขึ้นมาคู่แข่งเยอะมากเลยแถมในบริษัทญี่ปุ่นก็อยู่ในช่วงอิ่มตัวแล้วเขาเลยตัดสินใจครับทำให้ธุรกิจของเขาทำโฮมเพจเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษด้วยเอาไปเสนอกับคนต่างชาติสิ่งที่ทาคุเพิ่งพบก็คือการเจาะกลุ่มลูกค้านั่นเองทาคุเริ่มเป็นผู้ประกอบการเริ่มมีไอเดียเริ่มประสบความสำเร็จแล้วทาคุเริ่มรู้วิธีการกำหนดกลุ่มลูกค้าทาคุครับด้วยความที่ก่อตั้งโฮมเพจที่ทำเป็นภาษาอังกฤษได้ด้วยทีนี้แหละครับทาคุก็เป็นเหมือนคนที่ครองตลาดเลยเพราะในประเทศญี่ปุ่นในตอนนั้นไม่มีคนที่ทำโฮมเพจเป็นภาษาอังกฤษส่วนใหญ่เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่า niche market เอาแล้วนะครับด้วยการสังเกตความบังเอิญเล็กน้อยนะครับทาคุเห็นชาวต่างชาติทำไมเราไม่ลองทำให้ธุรกิจของประเทศเราไปมีอิทธิพลกับชาวต่างชาติบ้างล่ะพอทาคุเริ่มเจาะกลุ่มลูกค้าแบบนี้ได้ครับบริษัทอื่นๆก็เริ่มเห็นแล้วว่าโอ้โหทั้งประเทศเราเนี่ยมีอยู่ไม่กี่คนเองนะที่ทำโฮมเพจเป็นภาษาอังกฤษได้ด้วยและคนนี้เขาทำจ้างดีกว่าเกิดอะไรขึ้นครับทาคุเริ่มมีลูกค้าแล้วด้วยความที่เป็นคนบุกเบิกธุรกิจในตลาดที่ทำโฮมเพจให้กับชาวต่างชาติหรือทำโฮมเพจเสนอชาวต่างชาติได้ลูกค้าเริ่มมาสำนักข่าวเริ่มมาสัมภาษณ์เริ่มเอาธุรกิจของทาคุไปลงหนังสือพิมพ์ทีนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทายครับว่าธุรกิจของทาคุกำลังอยู่ในเฟสไหนครับเฟส1เฟส2และเฟส3คำตอบคืออยู่ในเฟส1ย่างเข้าเฟส2ครับและทีนี้ครับยังจำได้ไหมครับตอนแรกทั้งบริษัทเลยทาคุมีพนักงานอยู่แค่2คนก็คือตัวเขากับภรรยาของเขาสามีกับภรรยาครับด้วยความที่ลูกค้าเริ่มมาก็ต่างคนต่างเริ่มทำงานอย่างหนักโดยมีลูกน้อยอายุ3 ขวบอยู่ที่บ้านทั้ง2คนครับจากตอนแรกที่เริ่มหมดหวังว่าเราจะมีเงินพอใช้ไหมตอนนี้ทาคุเริ่มหาเงินได้มากขึ้นพวกเขาเริ่มมีความสุขมากขึ้นจากตอนแรกที่ทุกอย่างดูไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางดูเป็นเรื่องที่ดีมากเลยไหมครับเมื่อถึงจุดนี้ครับทาคุกับภรรยาดีใจทาคุจึงตัดสินใจโทรไปหาคุณพ่อแต่คุณพ่อครับด้วยความเป็นคนที่เรียกว่าความคิด traditional นิดนึงก็เลยต่อว่าไปเลยว่าโอ้ธุรกิจที่นายทำเนี่ยมันไม่มั่นคงเทียบกับงานประจำมันดีกว่าตั้งเยอะเดี๋ยววันนึงก็เจ๊งเอาเวลาไปทำอะไรไร้สาระจนสุดท้ายครับทาคุเริ่มทนไม่ไหวเลยทะเลาะกับคุณพ่อทะเลาะกันหนักมากทะเลาะประมาณที่ว่าแล้วคุณพ่อล่ะทำงานธนาคารมาทุกวันนี้เจ้าหน้าที่ธนาคารก็โดนไล่ออกกันไปตั้งเยอะแถมในตอนนี้คุณพ่อก็เอาแต่กินเงินบำนาญกินภาษีของพวกเราเทียบกับการทำธุรกิจสร้างกำไรสร้างผลประกอบการได้ตั้งเยอะคุณพ่อเคยคิดตรงนี้ไหมณตอนนี้ครับความสัมพันธ์พ่อลูกได้ขาดสะบั้นลงเป็นที่เรียบร้อยครับทาคุกับคุณพ่อไม่ได้คุยกันอีกเลยต่อจากนั้นคุณเห็นดาร์กไซด์อะไรไหมครับเมื่อทาคุเข้าสู่ช่วงตั้งต้นไปสู่ช่วงเติบโตเขาได้เสียความสัมพันธ์หนึ่งไปแล้วก็คือคุณพ่อของเขาเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลครับว่าจริงๆแล้วมีผู้ประกอบการผมใช้คำว่าเกิน 95% เจอปัญหานี้ในช่วงเฟสที่1ย่างเข้าเฟสที่2ผมเองก็ไม่รอดเหมือนกันครับเดี๋ยวทุกท่านจะรู้เหตุผลจบเฟสที่1ครับผมจะสรุปว่าเรื่องราวในช่วงเฟสแรกเจออะไรบ้างทาคุออกจากงานประจำไม่ไหวแล้วงานประจำโดนกดขี่เจ้านายก็ไม่ได้เรื่องก็เลยตัดสินใจมาทำธุรกิจเอาภรรยามาช่วยทำเอกสารทำไปทำมาตอนแรกก็หาลูกค้าไม่ได้แต่พอได้คำแนะนำให้ดูไทมิ่งแล้วก็สังเกตให้ดีว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างรวมถึงการหากลุ่มลูกค้าว่าคุณจะขายให้ใคร
จากความรู้ชุดนี้ครับทาคุก็เริ่มก่อตั้งธุรกิจจนเติบโตมาได้จุดหนึ่งและหลังจากนั้นสามีภรรยาก็เริ่มมีความสุขมากขึ้นแต่ความสัมพันธ์ระหว่างทาคุกับพ่อก็ได้ขาดสะบั้นลงด้วยเหตุผลบางประการเรามาเข้าสู่เรื่องเฟสที่2ครับช่องว่างแคบๆระหว่างโชคดีและโชคร้ายวันเวลาผ่านไปครับธุรกิจของทาคุเริ่มเติบโตมากขึ้นตอนนั้นทาคุเริ่มรู้ตัวแล้วครับว่าตนไม่สามารถใช้บ้านเป็นที่ทำงานได้แล้วเพราะกิจการเติบโตทาคุจึงตัดสินใจออกมาเช่าพื้นที่และจ้างพนักงานหญิงคนแรกคนหนึ่งครับชื่อว่าซากุโตะทุกท่านครับธุรกิจของทาคุเริ่มประสบความสำเร็จเริ่มจ้างพนักงานออกมาแล้วนะครับและพนักงานคนนี้เปรียบเสมือนเลขาที่แทบจะต้องทำทุกอย่างเลยเพราะในช่วงแรกธุรกิจจะเป็นแบบนี้ครับคนที่เข้ามาใหม่จะได้ทำงานหลายหน้าและโอกาสเติบโตสูงคนรุ่นใหม่ทุกวันนี้จึงอยากจะทำงานในองค์กรที่ยังไม่ได้ใหญ่มากนั่นเองผู้หญิงคนนี้ชื่อซาโกโตะจำชื่อไว้นะครับซาโกโตะพอถึงจุดหนึ่งครับธุรกิจทาคุเติบโตเริ่มจ้างพนักงานทาคุก็เลยไปคุยกับคุณคามิสกิอีกรอบหนึ่งคามิสกิที่ให้คำแนะนำเก่งๆนะครับคุณคามิสกิเขาคุยกับทาคุสักพักหนึ่งคามิสกิก็โผล่ขึ้นมาว่าทาคุเมื่อถึงจุดหนึ่งที่นายเป็นผู้ประกอบการเริ่มมีพนักงานแล้วโดยเฉพาะพนักงานต่างเพศจงระวังเรื่องความเจ้าชู้ให้ดีนะทาคุก็งงทำไมคุณคามิสกิถึงเตือนเรื่องนี้ผมมาทำงานผมต้องการคำแนะนำทางธุรกิจแต่อยู่ดีๆคามิสกิครับก็ทำหน้าจริงจังแล้วก็เตือนเรื่องนี้แต่ทาคุก็ไม่ยอมรับครับแล้วก็เถียงกลับไปเลยไม่หรอกครับคุณคามิสกิผมเป็นคนรักครอบครัวอย่างสุดหัวใจอยู่แล้วภรรยาผมมีลูกคนหนึ่งและนางก็ตั้งท้องลูกอีกคนหนึ่งผมไม่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วครับและเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นครับถึงตอนหนึ่งครับทาคุเริ่มธุรกิจเติบโตอยู่ดีๆก็มีเพื่อนสาวสมัยมหาวิทยาลัยทักมาจนกระทั่งทั้งสองคนเกิดความสัมพันธ์แบบลับๆอีกทั้งทาคุยังเริ่มชายตามองผู้หญิงในบริษัทแล้วเขาเริ่มรู้สึกถึงความต้องการทางเพศแล้วกันครับเพราะตอนนั้นครับธุรกิจของทาคุเริ่มจ้างพนักงานมากกว่า1 คนแล้วครับ2 คน3 คนมีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงทุกท่านผมอยากให้เราลองมาดูตรงนี้มากเลยเพราะอะไรคุณคามิสกิจึงเตือนตั้งแต่แรกๆเลยเมื่อถึงจุดที่นายเป็นผู้ประกอบการนายจะมีพนักงานมากขึ้นนายจะเริ่มมีอำนาจมากขึ้นจงระวังเรื่องความชู้สาวให้ดีแล้วเรามาดูกันครับว่าเหตุผลอะไรที่คุณคามิสกิจึงเตือนสิ่งนี้เป็นจริงเป็นจังหลังจากนั้นธุรกิจของทาคุเริ่มมีลูกค้าเข้ามาครับเริ่มมีลูกค้าบริษัทใหญ่ๆติดต่อมาสำนักข่าวก็มาสัมภาษณ์ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเมื่อธุรกิจเริ่มโตแบบเร่งสปีดครับในตอนนี้ครับธุรกิจของทาคุอยู่ในช่วงเฟสที่2กำลังจะไปช่วงเฟสที่3แล้วนะครับปัญหาหนึ่งตามมาครับทาคุเริ่มไม่มีเวลาให้ที่บ้านภรรยาที่กำลังท้องอยู่เริ่มมีการปฏิบัติตัวที่แปลกไปบางวันเริ่มมีปากเสียงกันเพียงเล็กน้อยบางวันภรรยาไม่ได้เตรียมข้าวเย็นไว้ให้ตอนแรกทาคุก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากจนกระทั่งวันหนึ่งทาคุทำงานเหนื่อยเลิก3-4 ทุ่มกลับมาถึงบ้านตนซื้อเบียร์มากระป๋องหนึ่งเพราะภรรยาไม่ทำกับข้าวให้ก็เลยซื้อเบียร์กดตู้เอากำลังจะลินเบียร์ครับแต่เบียร์ดันหกเลอะโต๊ะภรรยาที่เพิ่งเอาลูกเข้านอนเดินมาเห็นจึงตำหนิทาคุอย่างรุนแรงเลยว่าทำไมคุณไม่ระวังเลยคุณเอาแต่ทำงานคุณไม่คิดจะสนใจบ้านเลยดูสิเนี่ยคุณทำเบียร์หกใส่ผ้าที่ฉันถักเอาไว้เพื่อที่จะเป็นงานประกวดให้กับลูกวันพรุ่งนี้คุณนี่มันไม่ได้เรื่องเลยภรรยาด่าทาคุแรงมากครับทาคุก็ไม่ยอมครับเฮ้ยทุกวันนี้ที่คุณอยู่ดีกินดีได้เนี่ยไม่ใช่เพราะผมเหรอผมหาเงินมาให้คุณทำงานแทบเหนื่อยแทบตายข้าวก็ไม่มีแม้แต่จานเดียวคุณไม่เคยเห็นใจผมเลยทั้งสองเริ่มมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงครับต่างฝ่ายต่างพยายามบอกว่าตนเหนื่อยแค่ไหนภรรยาก็บอกว่าฉันเนี่ยเลี้ยงลูกวันคืนไม่ได้นอนกว่าจะเอาเขาหลับได้และนี่คุณมาเสียงดังลูกก็ตื่นอีกคุณเห็นใจเรื่องนี้บ้างไหมจนสุดท้ายครับทั้งสองก็ไม่คุยกันเลยสามีภรรยาไม่คุยกันเลยคุณยังจำตอนแรกได้ไหมครับในช่วงธุรกิจในช่วงตั้งต้น
สามีภรรยารักกันดีมากเลยทำงานช่วยกันพอธุรกิจค่อยๆเติบโตทั้งสองก็มีความสุขแต่ทีนี้ลองมาคิดตามผมครับในวันนี้ธุรกิจของทาคุเติบโตมากเติบโตแบบเร่งสปีดแทบไม่ต้องห่วงเรื่องการเงินเลยแต่ทำไมปัญหาในครอบครัวมันถึงแย่ลงทำไมความสัมพันธ์ถึงห่างเหินกันมากขึ้นจริงๆมันมีคำตอบนะครับและมันดาร์กมากแต่เล่าตรงนี้ก่อนละกันครับเมื่อทั้งสองฝ่ายไม่คุยกันสิ่งที่ทาคุทำก็คือก็จะยิ่งไปหมกมุ่นกับงานเพราะกลับมาบ้านภรรยางี่เง่าไม่คุยกันงั้นไปโฟกัสกับงานดีกว่าทาคุก็ยิ่งทุ่มเวลากับงานมากขึ้นจนกระทั่งผ่านไปไม่กี่วันครับทาคุทำงานดึกเลิกงานกลับมาที่บ้านตนเปิดประตูเข้าบ้านแล้วเห็นว่าบ้านปิดไฟทุกดวงก็เลยคิดว่าทุกคนน่าจะหลับหมดแล้วจนกระทั่งทาคุเดินไปที่ห้องครัวครับเปิดไฟตนเจอจดหมายฉบับหนึ่งวางไว้อยู่ที่โต๊ะกินข้าวก็เลยเดินไปแล้วก็หยิบเปิดดูปรากฏว่าจดหมายนั้นคือจดหมายขอหย่าครับจากภรรยาทาคุเริ่มรู้แล้วว่าบ้านที่ปิดไฟอยู่ไม่ใช่ว่าทุกคนหลับแต่ทุกคนเก็บของออกจากบ้านไปหมดแล้วภรรยาตัดสินใจย้ายไปอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ของตนครับณตอนนี้ทาคุคือผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จที่กำลังโดดเดี่ยวและครอบครัวก็ได้ตัดขาดจากตนไปเป็นที่เรียบร้อยทาคุตัดความสัมพันธ์กับพ่อภรรยาขอหย่าสิ่งนี้หมายความว่าอะไรครับในวันที่ธุรกิจของคุณยังไม่ประสบความสำเร็จความสัมพันธ์จะดีมากแต่ในวันที่ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จมากๆความสัมพันธ์ในบ้านมีแนวโน้มสูงมากว่ามันจะพังผมอยากให้คุณดูกราฟนี้ครับจากหนังสือเล่มนี้คุณจะเห็นคำว่าเมื่อสำเร็จมากขึ้นระยะห่างทางความรู้สึกหรือความห่างเหินมันจะมากขึ้นทีนี้ผมจะมาเฉลยให้คุณฟังครับว่าทำไมนี่คือสิ่งที่ผู้ประกอบการแทบทุกคนต้องเจอนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณมีลูกหรือมีครอบครัวผมจะแนะนำแบบนี้เลยครับถ้าคุณอยากจะเป็นผู้ประกอบการแล้วคุณมีครอบครัวคิดให้ดีก่อนหรือถ้าคุณมีลูกยิ่งต้องคิดให้ดีเพราะ1ลูกของคุณอาจจะป่วยง่ายกับ2ลูกของคุณอาจจะตายได้เลยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีละบทเรียนนะครับข้อที่1เมื่อธุรกิจกำลังล้มลุกคลุกคลานครอบครัวจะรักใคร่กลมเกลียวแต่เมื่อธุรกิจก้าวหน้าครอบครัวจะเริ่มร้าวฉานเพราะเหตุผลนะครับคนใกล้ตัวคุณเมื่อคุณประสบความสำเร็จมากขึ้นเขาจะอิจฉาคุณครับดาร์กไหมครับผมจะอธิบายแบบนี้มนุษย์ทุกคนคุณผู้ฟังครับเรามายอมรับความจริงอย่างหนึ่งถึงมันจะยอมรับได้ยากก็ตามเราทุกคนล้วนมีความอิจฉาริษยาอยู่ในตัวถูกต้องไหมครับทีนี้คุณลองคิดภาพตามผมสมมุติคุณเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจจะเป็นผู้ประกอบการและคุณมีคนในครอบครัวเนี่ยเขาเป็นคนที่สนิทกับคุณมากเลยแล้ววันหนึ่งคุณเติบโตขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นคุณออกจากบ้านไปทำงานแล้วคุณก็เอาเรื่องราวความสำเร็จมาเล่าถึงแม้คนคนนั้นจะเป็นคนรักของคุณก็ตามนะครับเขาก็สามารถอิจฉาคุณได้ความอิจฉาริษยาในตัวมนุษย์อยู่ในพวกเราทุกคนครับและคนที่อิจฉาเราและมีความสามารถในการส่งผลเสียกับชีวิตเราไม่ใช่คนไกลตัวครับคนใกล้ตัวมันเลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไมปัญหาหย่าร้างปัญหาความรุนแรงปัญหาการทะเลาะกันมันเพิ่มขึ้นในวันที่คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นเพราะความอิจฉามันเกิดครับหรือแม้หากตัวเราเห็นคนใกล้ตัวหรือเห็นคนรักของเราคนที่เราเห็นมาทุกวี่ทุกวันเขาประสบความสำเร็จมากขึ้นแบบก้าวกระโดดแบบเร่งสปีดเราก็อาจจะรู้สึกอิจฉาเขาก็ได้เพื่อที่ผมจะอธิบายสิ่งนี้ให้มากขึ้นมนุษย์ครับมีความกลัวอย่างหนึ่งซึ่งเป็นความกลัวพื้นฐานมนุษย์กลัวความไม่แน่นอนครับความไม่แน่นอนในที่นี้คืออะไรสมมุติคุณคบกับคนคนหนึ่งอยู่เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายแต่แล้ววันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จมากขึ้นแน่นอนว่าเขาจะใช้เวลากับคุณน้อยลงเขาจะไปโฟกัสเรื่องความสำเร็จของเขามากขึ้นทีนี้คุณก็จะเริ่มสงสัยแล้วว่าเหมือนเขาเปลี่ยนไปเลย
คุณจะรู้สึกเริ่มถึงความไม่แน่นอนแล้ว ความรู้สึกไม่แน่นอนเนี่ยแหละครับมันก่อให้เกิดความวิตกกังวลก่อให้เกิดความกลัวหรือแม้แต่ความอิจฉาแต่ต้นเหตุทั้งหมดมาจากการที่มนุษย์กลัวความไม่แน่นอนครับและความไม่แน่นอนนั้นมันถูกแปรรูปหนึ่งในนั้นก็คือความอิจฉาและนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมภรรยาของทาคุจึงเปลี่ยนไปในวันที่ทาคุประสบความสำเร็จมากขึ้นทีนี้ผมอยากให้ผู้ประกอบการบางท่านแล้วกันครับที่เคยเจอกรณีศึกษานี้ในชีวิตตัวท่านเองหรือจากคนใกล้ตัวช่วยคอมเมนต์หน่อยครับว่าคุณเจอประสบการณ์นี้อย่างไรแล้วมันจริงหรือเปล่าในสิ่งที่ผมพูดมาและทุกท่านจะเห็นครับว่านี่คือด้านมืดที่คนสำเร็จไม่เคยบอกเราทีนี้เรื่องที่สองที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับว่าทำไมถ้าคุณมีลูกในวันที่คุณอยากจะเป็นผู้ประกอบการคุณต้องระวังให้ดีเพราะ 1. ลูกคุณอาจจะป่วยง่ายและ 2. ลูกคุณอาจจะตายได้ผมจะอธิบายถึงบทเรียนที่ถูกเขียนลงไปในหนังสือเล่มนี้นะครับสมมุติคุณเป็นคนไปทำงานแล้วคนรักของคุณต้องดูแลลูกอยู่ที่บ้านคุณไปทำงานคุณก็เหนื่อยอยู่แล้วถูกต้องไหมครับยิ่งคุณประกอบธุรกิจคุณเป็นผู้ประกอบการแต่ละวันเหมือนเดินเข้าดงกับระเบิดเลยจะเหยียบระเบิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้คุณเครียดคุณเหนื่อยพอคุณกลับมาบ้านคนรักเห็นคุณประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่องความอิจฉามันเริ่มเกิดขึ้นแล้วแล้วคุณเครียดมาจากที่ทำงานด้วยเวลาเราเครียดจากที่ทำงานส่วนใหญ่ความเครียดนั้นเราจะเอาไปลงที่ใครครับคนในบ้านทีนี้พอคุณเอาความเครียดไปลงกับคนที่บ้านโดยที่คุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะครับคนรักของคุณที่อยู่ที่บ้านก็ต้องรับความเครียดนั้นมาและปัญหาคือเขายังต้องดูแลลูกตัวเองอยู่ทุกวันเขาไปไหนไม่ได้เขาไม่ค่อยได้เจอคนคุณคิดว่าคนรักของคุณจะเอาความเครียดเหล่านั้นไปลงที่ใครครับลงที่ลูกในประเทศญี่ปุ่นนะครับถึงกับเอาความเครียดเหล่านี้ไปลงที่ลูกลูกอาจจะมีแผลบางคนอาจถึงเอาถึงตายเลยนะครับเพราะความเครียดมันสูงมากผมจึงให้คำแนะนำขออนุญาตให้คำแนะนำจากหนังสือเล่มนี้แล้วกันนะครับระวังไว้ให้ดีหากคุณมีลูกแล้วต้องการเป็นผู้ประกอบการทีนี้หลายท่านก็จะสงสัยแล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างไรได้บ้างเดี๋ยวตรงนี้ค่อยว่ากันครับทุกปัญหามีทางออกถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช้คำว่าง่ายแล้วกันครับแต่มันมีทางออกทีนี้ยังจำคำเตือนที่คุณคามิสกิให้กับทาคุได้ไหมครับในวันหนึ่งคุณเป็นผู้ประกอบการระวังเรื่องความเจ้าชู้ให้ดีความจริงเป็นแบบนี้ครับคุณเป็นผู้ประกอบการสมมุติคุณเป็นทาคุคุณทะเลาะกับที่บ้านแน่นอนว่าคุณกับภรรยาคุณไม่ค่อยลงรอยกันถามว่าคุณจะอยากไปใช้เวลาที่บ้านไหมครับไม่ครับเพราะที่บ้านของคุณไม่เข้าใจคุณสิ่งที่คุณทำคืออะไรครับทุ่มเวลาไปกับที่ทำงานมากขึ้นทีนี้ความสัมพันธ์ที่บ้านก็ไม่ค่อยดีอยากใช้เวลาที่ทำงานใช้เวลาที่ทำงานมากขึ้นคุณเจอใครในที่ทำงานครับเจอพนักงานของคุณพอคุณเจอพนักงานของคุณมากๆเข้าใกล้ชิดกับพวกเขามากๆเข้าพวกเขาฟังคุณพวกเขาทำงานร่วมกับคุณและพวกเขาพยายามทำความเข้าใจคุณมากกว่าคนที่บ้านเสียอีกสิ่งที่เกิดขึ้นคือความหวั่นไหวครับคุณจะเริ่มหวั่นไหวกับคนในที่ทำงานนี่คือสิ่งที่ผู้ประกอบการเจอนะครับยังจำได้ไหมครับปัญหาเรื่องความชู้สาวก็เกิดขึ้นได้บ่อยกับผู้ประกอบการเช่นเดียวกันนี่คือความจริงครับดังนั้นเมื่อปัญหาความเครียดในที่ทำงานผนวกเข้ากับปัญหาทางบ้านเมื่อนั้นมนุษย์จะขาดความสามารถในการควบคุมตัณหาของตัวเองจบครับเฟสที่2นี่คือช่องว่างแคบๆระหว่างโชคดีและโชคร้ายในโชคดีมีโชคร้ายส่วนในโชคร้ายก็อาจจะมีโชคดีอยู่ทีนี้เรามาดูเฟสที่3ครับเอาล่ะครับทุกท่านว่าด้วยกับดักของความอ่อนโยนครับเราจะวางเรื่องความสัมพันธ์เอาไว้ก่อนทุกท่านได้เห็นด้านมืดแล้วนะครับที่ผมบอกว่างานกับความสัมพันธ์คือเรื่องเดียวกันทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการประกอบธุรกิจด้วยความที่ธุรกิจของทาคุครับเติบโตขึ้นสูงมากๆในตอนนี้กลับมาดู S curve ของเราครับธุรกิจของทาคุกำลังอยู่ในช่วงเฟสที่2อยู่ในช่วงกำลัง take off เลยแต่ปัญหาเกิดครับด้วยความที่ธุรกิจของทาคุโตขึ้นแบบเร่งสปีดอยู่ดีๆพนักงานในบริษัทก็เริ่มพากันป่วยคำว่าพากันป่วยนะครับก็คือวันนี้คนนี้ป่วยเขาลาหยุด
วันต่อไปคนนี้ป่วยเฉยทั้งที่อาการป่วยนั้นมันไม่ใช่โรคติดต่อแต่พนักงานเริ่มป่วยกันติดกันแบบไม่มีเหตุผลนี่คือสิ่งที่ผู้ประกอบการหลายท่านเจอนะครับเหตุผลคืออะไรในตอนนั้นครับด้วยความที่ธุรกิจของทาคุโตขึ้นสูงมากๆการเหยียบคันเร่งสปีดมันก็สูงตามเมื่อนั้นงานจะโหลดโอเวอร์โหลดพองานมันโหลดลูกค้าคาดหวังสูงขึ้นเมื่อธุรกิจรายได้สูงขึ้นมันก็เท่ากับว่าความรับผิดชอบต้องสูงขึ้นพนักงานเครียดครับเพราะธุรกิจโตเร็วมากระบบก็ยังไม่นิ่งเมื่อนั้นแหละครับพนักงานเริ่มเครียดพอเครียดมากๆเข้าเริ่มเอาความเครียดไปลงกับคนที่บ้านพอพนักงานเอาความเครียดไปลงกับคนที่บ้านก็ยิ่งเครียดหนักกว่าเดิมอีกที่ทำงานก็เครียดที่บ้านก็เครียดอยู่ที่ไหนก็เครียดเกิดอะไรขึ้นครับป่วยทั้งทางกายและทางใจบางคนเริ่มเกิดอาการทำร้ายตัวเองการทำร้ายตัวเองในที่นี้อาจจะเป็นการบ่นด่าหรือแม้แต่ลาหยุดก็คือไม่เอาโลกแล้วหมดไฟแล้วทำร้ายตัวเองไปเลยตั้งใจทำงานไปก็เหนื่อยเงินเดือนก็เท่าเดิมก็เลยลาหยุดไปเลยไม่เอาโลกเลยนี่ก็คือหนึ่งในการทำร้ายตัวเองสิ่งนี้ครับน่ากลัวมากนะครับทุกท่านเดี๋ยวผมจะบอกวิธีแก้นะครับแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อธุรกิจของคุณอยู่ในเฟสที่1แล้วมาอยู่เฟสที่2ธุรกิจเริ่มเติบโตแล้วถ้าคุณยังเอาแต่เพิ่มยอดขายไม่เอาเวลามาวางระบบให้มันชัดเจนพนักงานของคุณจะโดนแรงกดดันมากๆครับเพราะเขาจะต้องเก็บกวาดสิ่งที่ผู้ก่อตั้งองค์กรทำเอาไว้ก็คือผู้ก่อตั้งองค์กรคิดไอเดียใหม่ๆทำนู่นทำนี่แต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังต้องมีระบบบางอย่างที่มันต้องทำเช่นบัญชีการเตรียมเอกสารเรื่องของกฎหมายเรื่องการบริการลูกค้าแต่ถ้าหากผู้ก่อตั้งยังพยายามเพิ่มยอดขายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณภาพระบบลดลงคุณภาพสินค้าลดลงการบริการลูกค้าคุณภาพแย่ลงพนักงานเครียดบริการลูกค้าแย่ลงพนักงานพอเริ่มเครียดมากๆเข้าเริ่มทะเลาะกันเองที่ทำงานเริ่มท็อกซิกป่วยกันหมดเลยน่ากลัวไหมครับแต่ทีนี้ทาคุก็ยังแก้ปัญหาได้ครับในตอนนั้นเองทาคุก็ค่อยๆแก้ปัญหาผักชีโรยหน้าก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาก็แก้ได้ครับแต่อาจจะเหนื่อยระดับหนึ่งแล้วการแก้ปัญหานั้นก็ไม่ค่อยมีประสิทธิผลจนถึงจุดหนึ่งครับทาคุจ้างหัวหน้าฝ่ายขายคนหนึ่งชื่อว่าเรียวคนนี้ตัวละครสำคัญนะครับทาคุจ้างหัวหน้าฝ่ายขายคนนี้มาซึ่งเรียวครับเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าที่ทาคุตัดสินใจลาออกมาและเพื่อนคนนี้เป็นคนที่ขายเก่งแต่มีบางอย่างที่ถ้าคุณอ่านหนังสือเล่มนี้คุณจะรู้ว่าเรียวเป็นคนที่ดูแปลกๆทาคุครับคิดว่าเพื่อนคนนี้เป็นนักขายอยู่ที่บริษัทเก่าก็ขายดีถ้าเอามาทำงานด้วยน่าจะขายได้ดีอีกทั้งยังสามารถปิดการขายกับบริษัทใหญ่ๆมีคอนเนคชั่นด้วยทาคุก็เลยเริ่มเข้าสู่ช่วงที่เอาคนมาจากบริษัทอื่นมาทำงานและคนนี้ก็คือเพื่อนของทาคุด้วยเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าด้วยสิ่งนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับทาคุเริ่มเสียการปกครองโดยไม่รู้ตัวเพราะเอาเพื่อนมาทำงานแล้วไม่ได้ตั้งเกณฑ์ความคาดหวังให้ชัดแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับเมื่อเรียวมาทำงานให้กับทาคุเรียวก็ยังสามารถทำยอดขายได้ดีเขาเป็นคนมีความสามารถในการขายอยู่แล้วจนตอนนี้ยอดขายยิ่งเพิ่มสูงขึ้นมากไปอีกครับลูกค้าเริ่มติดต่อมาลูกค้าเจ้านั้นเจ้านี้บางที่เป็นรัฐบาลเริ่มติดต่อมาให้ทำโฮมเพจโอ้บริษัทของทาคุมีลูกค้าเต็มไปหมดเลยยอดขายสูงมากเลยแต่ตนทำพลาดมาจนถึงจุดนี้สิ่งนั้นก็คือทาคุยังไม่มีระบบเลยครับยังทำงานแบบเน้นตอบสนองความต้องการลูกค้าอย่างเดียวแต่ขาดระบบหลังบ้านระบบบัญชีระบบ HR ระบบสวัสดิการระบบของการบริการลูกค้าหรือแม้แต่ระบบการบันทึกข้อมูลที่จำเป็นสิ่งนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับถูกต้องครับบริษัทของทาคุยอดขายสูงมากเลยทาคุเริ่มต้องออกไปเจอลูกค้ามากขึ้นก็เลยไม่ค่อยได้อยู่บริษัทตรงนี้สำคัญมากนะครับพอผู้ก่อตั้งเริ่มไม่ค่อยได้อยู่บริษัทแล้วถ้าระบบไม่ดีนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับในตอนนั้นครับด้วยความที่ทาคุไม่ได้อยู่ในบริษัทแล้วเรียวซึ่งเป็น
หัวหน้าฝ่ายขายแล้วนะครับในตอนนั้นแล้วก็เป็นคนที่มีอิทธิพลมากก็เป็นเพื่อนของผู้ก่อตั้งด้วยก็ใหญ่พอตัวจนกระทั่งเริ่มมีพนักงานหญิงคนหนึ่งส่งอีเมลหาทาคุว่าคุณทาคุท่านประธานคะเนี่ยรับหลังที่ท่านประธานไม่อยู่คุณเรียวเนี่ยเขาขาดวินัยทำงานสายกินเหล้าในที่ทำงานอีกและล่วงละเมิดทางเพศกับพนักงานหญิงซึ่งตอนนี้พนักงานหญิงเริ่มลาออกไปกันแล้วค่ะเดี๋ยวฉันจะลาออกด้วยฉันรับเรื่องนี้ไม่ได้คุณผู้ฟังเห็นอะไรจากตรงนี้ครับผู้หญิงที่ทักเมลมาบอกคือซาโกโตะนั่นเองซาโกโตะผู้หญิงคนแรกที่เข้ามาทำงานกับทาคุครับทักเมลมาบอกทาคุว่าท่านประธานท่านไม่ได้วางระบบอะไรไว้เลยท่านไม่มีกำหนดการลงโทษที่ชัดเจนจนตอนนี้เราเสียคนเก่งๆไปโดยใช่เหตุพอทาคุเห็นเมลแบบนี้มาครับก็เริ่มรู้สึกว่าเพื่อนที่เราเอามาทำงานด้วยแล้วเราไว้ใจมากๆตอนนี้เพื่อนคนนี้มันกำลังทรยศเราหรอวะเนี่ยทาคุกำลังได้เจอประสบการณ์ที่เรียกว่ามิตรทรยศหรือโดนหักหลังและทาคุครับด้วยพอรู้ข่าวแบบนี้ครับก็ออกจากการที่ไปคุยกับลูกค้าแล้วก็มาที่บริษัทเลยแล้วก็มาถามหาข้อมูลมันเกิดอะไรขึ้นเขาก็เพิ่งมารู้ครับว่าเรียวคนนี้เอาข้อมูลไปขายให้กับบริษัทที่ตนเคยทำงานบริษัทเก่านั่นเองแถมทาคุก็เพิ่งมารู้จากพนักงานขายที่เป็นลูกน้องของเรียวนะครับพนักงานขายคนนั้นเดินมาบอกเลยว่าคุณทาคุครับคุณเรียวเนี่ยจริงๆไม่ได้ขายเก่งอะไรเลยเพราะผลิตภัณฑ์ที่คุณก่อตั้งขึ้นมามันขายดีในตัวมันเองอยู่แล้วสิ่งที่เรียวทำก็คือเอาแต่รับโทรศัพท์ไม่ได้ออกไปหาลูกค้าอะไรเลยอย่างที่บอกครับโปรดักต์ของบริษัทเราดึงดูดลูกค้ามาได้เรียวเพียงแค่มีสกิลปากหรือมีสกิลการนำเสนอที่ดีแต่จริงๆแล้วแทบไม่ได้ทำอะไรเลยแถมยังห้ามปรามลูกน้องอย่างพวกผมไม่ให้ออกไปเจอลูกค้าเพราะกลัวว่าผมในฐานะพนักงานจะทำผลงานได้ดีกว่าคุณเรียวคนนี้คุณผู้ฟังครับสิ่งนี้คือสิ่งที่ผู้ประกอบการทุกคนแทบจะต้องเจอครับผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหตุผลที่ถ้าองค์กรของคุณเติบโตขึ้นแล้วคุณยังไม่วางระบบคุณยังไม่วางกำหนดการลงโทษที่ชัดเจนคุณยังไม่มี HR คอยสอดส่องคุณยังไม่มีผู้ดูแลยังไม่มีคนคอยประสานสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุกอำนาจจะไปรวมอยู่ที่ตัวคุณคนเดียวจนกระทั่งในวันที่คุณไม่อยู่เท่านั้นแหละครับเขาเรียกว่าโคลนตมจะเริ่มผุดขึ้นมาแล้วจะทำให้องค์กรของคุณเน่าเสียเพราะคุณไม่ได้เซต culture ขององค์กรตัวเองเห็นไหมครับเพียงแค่ยอดขายเพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้องค์กรคุณประสบความสำเร็จครับตรงกันข้ามหากคุณเอาแต่เร่งยอดขายนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้องค์กรของคุณเจ๊งเลยและอีกเรื่องหนึ่งครับนี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นซึ่งจะเกิดแล้วเป็นผลเสียมากๆกับพนักงานหญิงเรื่องของ sexual harassment หากคุณเป็นผู้นำแล้วไม่ได้คุยเรื่องนี้กันโอกาสเรื่องของ sexual harassment จะเกิดขึ้นเยอะมากในฝั่งตะวันตกหรือแม้แต่ตะวันออกก็เกิดเรื่องนี้กันมาตั้งนานเพียงแค่ว่าบางที่จะพูดหรือไม่พูดก็เท่านั้นเองโดยเฉพาะครับยังจำได้ไหมครับในที่ทำงานมันมีความเครียดและถ้าคุณเครียดมากๆคุณไปลงกับที่บ้านพอที่บ้านไม่ค่อยดีคุณก็จะมาทุ่มกับงานพอคุณทำงานเครียดคุณเจอคนในที่ทำงานบ่อยๆคนในที่ทำงานคุณก็เริ่มเกิดการเขาเรียกว่าหลงกันบ้างแต่บางคนอาจจะถึงขั้นเขาเรียกว่าก้าวก่ายล่วงละเมิดทางเพศกันซึ่งมันอันตรายมากนะครับเรื่องนี้เรื่องเดียวอาจทำให้องค์กรของคุณเสียชื่อไปตลอดได้เลยและคนที่ต้องรับคือคุณในฐานะผู้ประกอบการนี่คือสิ่งที่ต้องระวังครับทีนี้มาเล่าเรื่องต่อนะครับขออนุญาตดื่มน้ำกับคอแห้งทีนี้ครับหลังจากนั้นทาคุก็ตัดสินใจเชิญเรียวออกครับแต่จำได้ไหมครับเรียวเป็นคนเก่งมีพนักงานอยู่6คนในตอนนั้นที่เป็นพนักงานขายเรียวลาออกแล้วดันเอาพนักงานขายออกไปด้วยอีก5คนทุกท่านครับเรียวเป็นคนที่แอบสร้างอิทธิพลแบบลับๆกับพนักงานคนอื่นในวันที่เรียวออกเขาไม่ได้ออกไปคนเดียวเขาเอาพนักงานขายเก่งๆออกไปด้วยอีก5คนหลังจากนั้นทาคุเพิ่งได้รู้ว่าตนเหลือพนักงานขายเพียงแค่คนเดียวทั้งบริษัทเพราะที่เหลือออกไปกับเรียวนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
เมื่อเราฝากอำนาจไว้กับบุคคลเพียงคนเดียวซึ่งอันตรายมากครับและหลังจากนั้นตนก็เพิ่งมารู้อีกว่า1 ใน 5คนของพนักงานนั้นขโมยข้อมูลบริษัทไปและทำลายข้อมูลทิ้งหลังจากเอาไปแล้วสุดท้ายครับบริษัทของทาคุหลังจากที่ไล่เลียวออกทุกคนต้องกลับมาที่ออฟฟิศแล้วก็รวมหัวกันกู้ข้อมูลคืนทั้งหมดครับซึ่งนี่คือช่วงที่ทรหดมากๆนี่คือเฟสที่3ครับนี่คือกับดักของความอ่อนโยนเมื่อคุณไม่วางระบบและคุณอาจจะใช้รูปแบบการบริหารแบบใจดีเกินไปทีนี้ผมจะอธิบายถึงบทเรียนครับยังจำได้ไหมครับเมื่อถึงช่วงที่พนักงานเริ่มป่วยติดกันอย่างไม่มีเหตุผลแท้จริงไม่ใช่ความบังเอิญแต่มันคือแพทเทิร์นในช่วงเฟสแรกของเคอร์ฟคุณต้องเก่งการขายแต่ในช่วง2การขายจะไม่ช่วยคุณหากคุณและคนในองค์กรยังไม่มีความสามารถในการบริหารและนี่ก็คือหนึ่งในเหตุผลของการขายดีจนเจ๊งบทเรียนที่3หากองค์กรเน้นพึ่งคนมากกว่าระบบอำนาจการปกครองจะเสียและมันจะส่งผลเสียมากๆในวันที่ความสัมพันธ์กับคนคนนั้นพังบทเรียนที่4การล่วงละเมิดทางเพศเป็นอะไรที่เกิดขึ้นบ่อยมากเพราะความเหนื่อยล้าทางใจผู้ปกครององค์กรหรือผู้นำองค์กรต้องจับตาดูเรื่องนี้และอย่าเป็นคนนั้นเสียเองบทเรียนที่5ต่อให้ความสำเร็จของคุณจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนแต่มันก็สามารถพังทลายได้ในระยะเวลาอันสั้นซึ่งคุณต้องเห็นสัญญาณและป้องกันตั้งแต่ยังไม่เห็นนี่คือความท้าทายของการเป็นผู้ประกอบการครับทุกท่านเห็นด้านดาร์กของการเป็นผู้ประกอบการหรือยังครับทีนี้ผมจะบอกครับว่าแล้ววิธีการแก้ปัญหาทั้งหมดต้องทำอย่างไรการแก้ปัญหาทั้งหมดมีวิธีครับและมันมีเฟรมเวิร์กด้วยซึ่งตรงนี้ผมอยากให้คุณลงทุนกับความรู้นี้ครับเพราะถ้าคุณอยากเป็นผู้ประกอบการคุณต้องลงทุนกับความรู้ครับผมเอาวิธีแก้ทั้งหมดทำเป็นเฟรมเวิร์กและเอาไว้ใน Secret Content ครับทุกท่านสามารถกดปุ่มจอยข้างล่างแล้วก็เลือก Basic Learner ได้เลยจ่าย100ทุกท่านสามารถดูวิธีแก้ปัญหานี้ทั้งหมดได้และเชื่อเถอะครับมันเป็นการลงทุนที่จะประหยัดเวลาท่านไปอีก5 ปี10 ปีเลยทุกปัญหามีทางออกครับและผมเชื่อว่าถ้าคุณตั้งใจจริงๆคุณสามารถป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้บางปัญหาอาจจะป้องกันได้ยากมากแต่เมื่อมันเกิดขึ้นมันอาจจะซอฟต์ลงหากคุณใช้ตามเฟรมเวิร์กนี้ทีนี้ผมจะเล่าถึงบทเรียนสุดท้ายครับปลายทางความสำเร็จในตอนนั้นทาคุสามารถพาองค์กรกู้สถานการณ์กลับมาได้ครับโดยการใช้การโค้ชกับซาโกโตะที่กำลังแพนิคมากเลยแพนิคว่าข้อมูลหายในตอนนั้นทาคุเริ่มมีความเป็นผู้นำแล้วครับไม่แพนิคก็เลยถามเลยว่าเราจะทำอย่างไรได้บ้างล่ะเพื่อที่จะกู้สถานการณ์กลับมาจนทุกคนครับพวกเขาและทีมงานก็สามารถกู้สถานการณ์กลับมาได้ทาคุจึงได้เรียนรู้ว่าปัญหาหลักๆที่องค์กรของตนเก็บสะสมมานานรวมถึงตัวเองด้วยก็คือทาคุเป็นผู้ประกอบการที่ไม่สอนงานแต่กลับลงไปทำเองเป็นส่วนใหญ่สุดท้ายลูกน้องเลยไม่ค่อยได้เรียนรู้อีกทั้งยังไม่มีทีมบริหารที่จะทำให้ทาคุไปโฟกัสกลยุทธ์หรือภาพรวมขององค์กรหรือวิสัยทัศน์แต่สุดท้ายครับพวกเขาและทีมงานก็สามารถแก้ปัญหาได้อีกทั้งซาโกโตะครับคนแรกที่เข้ามาเป็นพนักงานก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นรองประธานเพราะสามารถทำให้ทุกคนมีขวัญกำลังใจแล้วแก้ปัญหาได้สุดท้ายซาโกโตะจึงกลายมาเป็นผู้จัดการระบบส่วนทาคุก็ได้เป็นผู้ก่อตั้งที่สามารถเอาพลังไปใช้กับการสร้าง S-curve ตัวใหม่และปล่อยให้ผู้ปฏิบัติและผู้ดูแลรวมถึงผู้ประสานร่วมกันขับเคลื่อนองค์กรและสร้างระบบทีนี้ครับองค์กรของทาคุประสบความสำเร็จและมีระบบเป็นที่เรียบร้อยจากการที่ผ่านมรสุมมานับไม่ถ้วนจนกระทั่งเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นทาคุจึงตัดสินใจไปขอคืนดีกับภรรยาและกับคุณพ่อของตัวเองและเมื่อนั้นครับครอบครัวของทาคุและองค์กรของทาคุก็จบแบบแฮปปี้เอนดิ้งทุกท่านครับนี่คือเรื่องราวความยากลำบากของผู้ประกอบการและมีหลายคนไม่ได้จบแบบแฮปปี้เอนดิ้งแบบนี้นะครับหนักสุดก็คือถึงขั้นแลกมาด้วยชีวิตเลยนี่คือความจริงที่มันเจ็บปวดครับ
แต่ผมเองก็ไม่รอดพ้นจากความเจ็บปวดนี้เช่นกันมีท่านใดที่เป็นผู้ประกอบการแล้วเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างไหมครับคุณอาจจะอยู่ในช่วงตั้งต้นช่วงเติบโตหรืออาจจะอยู่ใกล้ช่วงอิ่มตัวแล้วโดยเฉพาะถ้าคุณอยู่ในช่วงอิ่มตัวคุณอาจจะผ่านทุกสถานการณ์ที่ผมเล่ามาหมดเลยก็ได้เอาล่ะครับทุกท่านทีนี้ผมเชื่อว่าพอฟังมาถึงตรงนี้เราอยากจะรู้วิธีป้องกันอะไรอยากรู้วิธีแก้ซึ่งทั้งหมดอยู่ใน Basic Learner นะครับนี่คือเรื่องราวคำสารภาพจากผู้ประสบความสำเร็จครับผมขอนำกรณีศึกษาจากผู้ชายท่านหนึ่งที่ชื่อว่าสตีฟ จ็อบส์แล้วกันครับคุณสตีฟ จ็อบส์ก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่เขาต้องแลกมาก็คือสุขภาพทั้งชีวิตของเขาสตีฟ จ็อบส์ก็บอกกับตัวเองเลยว่าถึงแม้ผมจะมีความมั่งคั่งถึงขนาดนี้แต่ผมก็ไม่ได้สามารถใช้ความมั่งคั่งนี้ไปกับอะไรได้เลยเพราะสุขภาพของผมมันพังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือแม้แต่ CEO ที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของโลกผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับในวันที่เขาลงจากตำแหน่งเขาหย่าร้างกับภรรยาทุกท่านได้ข้อคิดอะไรจากหนังสือเล่มนี้ครับและผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับทั้งหมดนี้ไม่ใช่การเล่าเพื่อให้กลัวแต่เป็นการเล่าเพื่อเราเห็นอีกด้านหนึ่งและพร้อมเผชิญหน้ากับมันจริงๆด้านดีมีอยู่แล้วครับหากวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จจริงๆแน่นอนสิ่งที่คุณฝันเอาไว้มันจะเกิดขึ้นในการวันที่คุณเป็นผู้ประกอบการต่อให้คุณจะเหนื่อยขนาดไหนคุณก็รู้สึกว่าคุณสนุกแต่เมื่อถึงช่วงเฟส2เนี่ยแหละครับปัญหามันจะอยู่ในช่วงเฟส2มันจะมีอะไรหลายอย่างตามมาเยอะมากที่คุณคิดแล้วก็อะไรกันเนี่ยนี่แหละครับคือสิ่งที่เราเรียกกันว่าชีวิตและสำหรับบทเรียนในวันนี้ครับหวังว่าทุกท่านจะได้ปรัชญาชีวิตรวมถึงข้อคิดบางอย่างที่จะเอาไปต่อยอดใหม่สามารถดูวิธีแก้รู้วิธีจัดการรวมไปถึงปรัชญาเพิ่มเติมได้ใน Basic Learner นะครับกดปุ่มจอย YouTube และเลือกได้เลยหรือทุกท่านหากอยากรู้วิธีการวางกลยุทธ์องค์กรจริงๆเราทำไว้ใน Good to Great Shortcut Executive นะครับสามารถดูได้ใน Premium Content ครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับเดี๋ยวเราจะวางลิงก์ Premium Content ไว้ข้างล่างนะครับและเราแนะนำว่าหากคุณชอบความสะดวกกดปุ่มจอยใน YouTube และเลือกได้เลยครับสามารถดูได้จาก2แหล่งในวันนี้เป็นเกียรติมากครับที่เราได้มาเรียนรู้ถึงปรัชญานี้ด้วยกันขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ